เราชื่อเจนเรียนอยู่ปี 3 เพื่อนชอบบอกว่าเราเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเราไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครวันๆก็เสียบหูฟังเปิดเพลงฟังไม่ค่อยสนใจใครแนวเพลงที่ชอบฟังอะเหรอนี่ไงเจน เจน เจน ฟังเพลงเสียงดังไปป่ะ ยุ้ยดูเจนดิ ตะโกนคอแทบแตกไม่ได้ยินเลย ฟังเพลงดังขนาดนั้นมันคงได้ยินอยู่หรอก ไปดูมันดิ มา เดี๋ยวเราไปจัดการเอง อีเจน เสียงดังทำไมเนี่ย ดังนะกับเพลงที่มึงเปิดก็แล้วกันแหละ ดังตรงไหน หลา มีอะไร กินข้าวกัน หิวไส้จะขาดอยู่แล้วชักช้า เก็บของเร็วๆเนี่ยใส่ อย่ากัดดินี่หิวเว้ย โอ้ความรักโปรดมองฉันบางเวลา หูเป็นอะไรเนี่ยทำไมอื้อทั้งวันเลย ช่างเถอะ คงไม่เป็นไรมั้ง อะไร Hi my friend I miss you so much ไม่ต้องเลยไม่ยอมมาเรียน sorry นะแกเมื่อคืนพาที่หนักไปหน่อยว่ะ ยา แกเมื่อคืนเห็นฉันไปเที่ยวมาอะไร ธรรมดาว่ะแก นั่นแหละ เจน อยู่กินข้าวช้าไปแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปเรียนไม่ทันหรอก ไม่กินละ มึงมันงอน เอาแล้วบอก เอานะ everybody don't worry with her ไปกันเถอะ เดี๋ยวเรียนไม่ทันโอ้ย ยังกินไม่เสร็จอีฝ่าแท้อยากกินหมูกระทะ ที่ไหน ที่กุ้งตัวใหญ่ ลำยิงกวานนั่นเหรอ ๆหรอ ก็ได้เย็บตังค์เลย กูไม่มี โอ้ยมีหน่อยเด้ ก็มันเสียงอะไรนักหนาวะเนี่ย อะไรของแกตื่นมาก็โวยวายเลย หลับในห้องเรียนแล้วยังจะมีหน้ามาโวยวายให้คนอื่นอีกนะ ก็คนมันง่วงนี่นาก็เป็นเพราะปาร์ตี้ของแกปะออย นิดหน่อยน่ะ ช่วงนี้แกเที่ยวบ่อยไหมปะ ใครเครียดปะแก จ้า เป็นไงนะทีเนี้ยเฮ้ยพวกมึง หูอื้อยังไงไม่รู้ว่ะ เป็นมาหลายวันละ โอ้ my god ยายเจนคุยกับเราว่ะ ฉันซีเรียส ก็จะไม่ให้หูอื้อได้ยังไงล่ะแก เปิดเพลงขนาดเนี้ยฉันเกิดจะแดนได้แล้วเนี่ย เวอร์ตลอดงานนะแก จะเนี่ยจะฟังมันทำไม เขาให้ฟังไม่เกิน2 ชั่วโมงต่อวันไม่ใช่เหรอ คนฉลาดอย่างแก จะให้คนซินลี่อย่างฉันนำมาสอนได้ยังไงเนี่ย สวยเพีย เติมแป้งแป๊บ มึงเร็วๆเอากันไปคิดแล้วนะ เดี๋ยวกูไปจองที่ให้น้ำมึง เดี๋ยวกูโทรหาออยก่อนมันยังไม่มาเลยเนี่ย อ๋อไม่แฟนว่าไงเหรอจ๊ะ ไม่มาเรียนเหรอวันเนี้ยอาจารย์มีควิซนะ แกพูดดังๆหน่อยสิ ฉันไม่ได้ยินว่ะ ฉันจะโกนจนคอแทบแตกแล้วเนี่ย อ๋อโทรศัพท์สงสัยโทรศัพท์จะพังไงแก พูดอีกทีเซ ฉันบอกว่าไม่มาเรียนเหรอ วันนี้มีควิซนะ โอ้ยไม่ไหวอะแกหูมันเอื้อเวลาไม่รู้อ่ะ ไม่มาก็ไม่มาแค่นี้แหละ ฉันไปควิซลารีบ อ๋อแค่นี้แหละบ๊ายบาย หลับต่อแล้วง่วง ขีมึงควิซมันไม่ได้ยากมากนะ แต่แม่งไม่ทันว่ะ
จะให้ทันได้ไงมึง3 วิอ่ะคิดดู เฮ้ยมึงหูอื้อหลายวันแล้วว่ะไม่ไหวแล้วอ่ะพาไปหาหมอหน่อยดิไปตอนนี้เลยไหมตอนนี้เลยก็ดีโอเคงั้นก็ลงหมออ่ะปวดหูมากไหมอ่ะ มันไม่รู้อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวกูพาไปเราตรงนี้นะเชิญนั่งค่ะแป๊บนึงนะคะช่วยมาวัดความดันค่ะ ความดันปกตินะคะ ขออนุญาตซักประวัตินะคะ เป็นอะไรมาคะ หูอื้อค่ะ หูอื้อเนาะ เป็นมากี่วันคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ 1 อาทิตย์เนาะ1 อาทิตย์ มีปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเนาะ ได้ก่อนหน้านี้ได้ทานยามาอะไรมาหรือเปล่าคะ ไม่ทานค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนั่งรอพบแพทย์สักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ มาหาหมอยังจะฟังเพลงอีก ก็ได้ คุณเชวิกาเชิญห้องตรวจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ เดี๋ยวหมอขอตรวจดูหน่อยนะคะกินข้าวค่ะ จากที่หมอดูนะคะ สาเหตุเกิดจากการฟังเสียงดังเป็นเวลานานๆ ดีที่คนไข้มาหาหมอเร็วเลยพอรักษาทัน เดี๋ยวหมอให้ยาทานนะคะ แล้วจะหายไหมคะ หายสิคะ ช่วงนี้ขอให้งดการเสียบหูฟังเป็นเวลานานๆนะคะ ค่ะ ถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด รับรองหายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอรับยาได้เลยค่ะ นางสาวเชวิกามีผลโพเชนค่ะ นี่นะคะยาตัวนี้นะคะ กินสารเวลาหลังอาหารนะคะ มึงโทษทีนึงช้า กินข้าวช้านะ มึงนั่งกินน้ำไม่ได้วิ่งกิน ซื้อชีสกันหรือยังเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อ ซื้อมาเผื่อละ เฮ้ยน่ารักจังเลยวันนี้ไม่ใส่หูฟังเหรอ ไม่ใส่แล้ว แปลกว่ะ แล้ววันนี้เรียนเรื่องอะไรวะ มลพิษทางเสียง อ๋อโอเคงั้น ของใครวะ ไปเยนกัน ของอาจารย์ สวัสดี
ค่ะนิสิตทุกคน วันนี้นะคะอาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องมลพิษทางเสียงนะคะจำแล้วนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะสำหรับมลพิษทางเสียงนะคะเป็นภาวะเสียงที่ก่อให้เกิดการรบกวนอาจเกิดจากแหล่งเสียงต่างๆเช่นมนุษย์สัตว์หรือเครื่องจักรต่างๆนะคะหากความดังเสียงเกิน90เดซิเบลจะเป็นอันตรายต่อหูอย่างมากค่ะส่วนแหล่งที่มาของเสียงนะคะส่วนใหญ่จะมาจากการก่อสร้างระบบการขนส่งเสียงไซเรนเสียงจากสถานบันเทิงและเสียงตะโกนจากมนุษย์เป็นต้นค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมลพิษทางเสียงนิสิตมีอะไรสงสัยอยากจะสอบถามไหมคะไม่มีค่ะถ้าไม่มีนะคะเลิกคลาสได้ค่ะขอบคุณค่ะไม่ตอบแชทกูเลยเนี่ยโทรหาก็ได้ปะฮัลโหลอะไร มีอะไร มึงมาหากูหน่อยสิกูไม่รู้จริงๆว่ากูจะต้องทำยังไงอ่ะกูมันหูกูไม่ได้ยินอะไรไปหมดแล้วอ่ะกูจะต้องทำยังไงอ่ะกูไม่แบบมันไม่โอเคมากๆเลยอ่ะมึงกูไม่รู้ว่ากูจะต้องทำยังไงต่อไปอ่ะกูแบบไม่ได้ยินอะไรเลยว่ะกูแบบกูเครียดมากเลยอ่ะมึงช่วยมาหากูหน่อยสินะ เออเดี๋ยวไปหา นั่งก็มาแล้ว ไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรอ่ะกูหูกูไม่รู้จริงๆว่ากูจะต้องทำยังไงกูไม่รู้จริงๆว่ากูจะต้องทำยังไงอ่ะ มึงใจเย็นก่อนหยุดร้องหยุดร้อง หูกูไม่ได้ยินอะไรหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวกูพาไปหาหมอ ไม่ได้ยิน ใจเย็นๆก่อนมึง ใจเย็นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูพาอีกพวกนั้นไปด้วย เดี๋ยวกูพามึงไปหาหมอ ขอบใจนะมึง เออ กูขอบใจนะ ขอบใจจริงๆกูไม่รู้กูจะพูด เดี๋ยว อะไรแล้วกูขอบใจจริงๆนะ เดี๋ยวคืนนี้กูอยู่เป็นเพื่อน ขอบใจจริงๆ กูขอบใจจริง ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องมีทางแก้ใจเย็นๆนะคิวต่อไปเชิญค่ะ ๆ สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหมอขอตรวจดูหูนะคะ ค่ะ กี่ข้างค่ะ จากที่หมอตรวจดูนะคะ หูข้างซ้ายของคนไข้สูญเสียการได้ยิน แต่หูข้างขวาพอมีทางหายค่ะ จริงเหรอคะหมอ หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ Oh my god เป็นไรอ่ะ หมอบอกว่าหูข้างซ้ายฉันหนวกอะแก ใจเย็นๆ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะมึง ไม่ได้แย่ได้ยังไงวะ หูหนวกเลยนะ ไม่อย่างน้อยก็ยังมีหัวฝ่ายข้างนะแกมันไม่แย่ไปสมด นั่นแหละผลของการที่ชอบมาหาหมอ Stop ฉันเสียใจอยู่นะ อย่ามาตอกย้ำได้ไหม I'm so sad โอ้ยแพรไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองใจเย็นๆลุกได้แล้วอายคนอื่นเขา จากเคสผู้ป่วยทั้ง2 รายทำให้รู้ว่าเมื่อร่างกายไม่ปกติ ให้รีบทำการรักษาโดยด่วน เพราะถ้าปล่อยไว้นานผลที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่คิดค่ะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Pikachu!